สาบสงขลาคือมหาคันโพธรแห่งชีวิตเหนือขึ้นมาจากเส้นศูนย์สูตรในกรอบเส้นแหวงที่100 องศากับ4 ลิบดาตะวันออกและเส้นรุ้งที่7 องศากับ5 ลิบดาเหนือเป็นแอ่งมหาลหารเป็นท้องทุ่งทะเลสาบสงขลาเป็นทะเลสาบที่มีอยู่เพียงแห่งเดียวของประเทศไทยในพิกัดพื้นที่มากกว่า60,000 ไร่เทือกเขานครศรีธรรมราชอันดิบชื้นพาดโอบอยู่เบื้องทิศตะวันตกสันกาลาคีรีสะบัดเฉียงอยู่ด้านใต้บรรณาการทานน้ำเล็กใหญ่ไหลหลากหลั่งลงสู่ทิศตะวันออกเป็นทะเลเค็มเป็นฝั่งอ่าวไทยเปิดปากแผ่นดินทะลักน้ำทะเลเข้าหนุนผสานตามกาลตามฤดูตามอัตราที่ควรเติมควรพร่องปั่นห่วงน้ำเป็น3 หุบใหญ่มาแต่โบราณเป็นเค็มเป็นกร่อยเป็นจืดเป็นทะเลล่างทะเลหลวงและทะเลน้อยหลอมสร้างเป็นองค์รวมแห่งสรรพชีวภาพขึ้นอย่างจำเพาะสร้างคนสร้างเมืองและสร้างอารยธรรมนับยุคมาแต่แรกเริ่มประวัติศาสตร์กระทั่งถึงชุมชนร่วมสมัยสุโขทัยมีชุมชนคลองปะโอสถิงพระชุมชนโบราณเขาคูหาวัดพะโคกระทั่งถึงชุมชนโบราณสีหยังเป็นหลักฐานจนมาร่วมยุคอยุธยาและต้นรัตนโกสินทร์มีหลักฐานอยู่ที่เขาค่ายม่วงหัวเขาแดงวัดพระสิงห์วัดพังขี้เหล็กกระทั่งถึงชุมชนโบราณศรีวิชัยพังยางเขารัดปูนบางแก้วและโคกเมืองเป็นอาทิต่อเนื่องสืบมายาวนานนี่คือแผ่นดินแม่นี่คือคันโพธรอันยิ่งใหญ่แห่งสรรพชีวิตเมื่อผ่านล่วงแล้วถึงปีพุทธศักราช 2528 ยังมีข้อมูลปรากฏดังนี้โอบเลี้ยงประชากรในพื้นที่ลุ่มทะเลไว้มากกว่า125,000เฉพาะหมู่บ้านรายรอบมากกว่า200นั้นก็มากกว่า80,000 ชีวิตเข้าแล้วยังผลิตสร้างพันธุ์ปลาได้มากกว่า700 พันธุ์ปูกุ้งกว่า20ทั้งพันธุ์พืชรวมถึงสาหร่ายน้ำไม่น้อยกว่า57 ประเภทนกน้ำนั้นมีถึง44 วง177 สกุลแยกได้เป็น219 ชนิดยังไม่นับถึงรังนกนางแอ่นมูลค่ามหาศาลในหุบโตรกแห่งหมู่เกาะอันเรียงรายอยู่ในคุ้งน้ำหรือใครจะยังไม่เห็นเป็นอัศจรรย์เพียงเมื่อ3 ทศวรรษผ่านมาจนบัดนี้มือลึกลับใดโรยวานยาพิษมากับสายน้ำที่เคยฉ่ำเย็นที่สะอาดบริสุทธิ์และอุดมทั้งจากปากแผ่นดินด้านตะวันออกจากสายคลองร่องคูที่เอื้อให้จากเทือกเขาตะวันตกและจากเทือกสูงแห่งสันกาลาคีรีแปลน้ำใสเป็นขุ่นดำเน่าเหม็นเปลี่ยนน้ำลึกเป็นน้ำตื้น
เปลี่ยนสมดุลเป็นผิดแผกสภาวะจนก่อวิกฤตพืชสิ้นสัตว์สูญทั้งปลาคางคกและคันเหลาทั้งปลาตุมปลาลำปำทั้งนกเงือกกลามช้างและเหยี่ยวข้างดำขาวทั้งนกกาบบัวและอัญชันคิ้วขาวทั้งนกตะกรุมและเหยี่ยวรุ้งนกออกยังไม่นับโลมาหัวบาทที่ฟังว่าแทบจะสูญเผ่าพันธุ์ไปก่อนแล้วหรือนี่คือภาพแห่งความมั่งคั่งที่เกิดจากแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติหรือนี่คือภาพแห่งความมั่งคั่งของสิ่งที่เรียกว่าแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติใครหรือที่จะตอบคำถามแก่คนกว่า125,000แห่งลุ่มทะเลสาบสงขลานี้เจ้ยปีชวาแจ้วมาแผ่วผิวใครนั่นฉับทับเป็นจังหวะแว่วมาร้าวใจภูมิปัญญาแห่งบรรพชนทะเลสาบแห่งนี้มิใช่หรือที่ประดิษฐ์สร้างทางแห่งตะลุงความอิ่มอุดมแห่งลุ่มทะเลสาบใช่ไหมที่ก่อสารตำนานโนราอันยิ่งใหญ่ขึ้นหรือวันนี้ลูกสาวและลูกชายแห่งลุ่มทะเลสาบจะบอดใบ้และยอมจำนนมหาธาตุแห่งพระโคสถูปศักดิ์สิทธิ์แห่งวัดเขียนวัดสะทังและสมเด็จเจ้าทั้ง5แห่งลุ่มทะเลสาบสงขลาอันเรืองบารมีจงเป็นพยานในการญาตราแห่งกระบวนการลูกสาวลูกชายแห่งลุ่มทะเลสาบและสหายธรรมเพื่อกูขานเรียกคืนทะเลสาบจากทะเลสาบและเพื่อพิทักษ์คันโพธรแห่งถิ่นเกิดณบัดนี้